มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาค่ายกับพี่เขานะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ สนุกมากเลยนะคะ คือแบบว่าค่ายเนี้ยค่ะ ดีอย่าง พูดโรงแรมนะ ใจดีมากอาหาร น้ำ อ ลายกระเด็น ร่อยที่สุดในโลก แบบว่า คือดี อา ทุ หาก ร อย่าง ดี ค่ะ มากอะ แต่ คือแบบพี่ๆทุกคนใจดีหนูรักพวกพี่นะคะ I love you ใช่ จุ๊บ ค่ะ มั่ว เหมือนกันค่ะ พี่ใจดีมากค่ะ ใจดีทุกคนเลยค่ะ อาหารอร่อย เพื่อน ค่ะ ก็ใจดี โดยเฉพาะ แต่ว่า พี่ทุกคนน่ะค่ะ ห้องอาจจะมีโกสต์เล็กน้อย เฮ้ย ไม่ ว้าว ไม่ ไม่จริง อยากเล่น ค่ะ นะคะ ไม่จริงค่ะ หนู พูดเล่น พูดเล่น โกหกเล่นค่ะทุกคน พี่ อย่า คะ เชื่อ ในนี้จะมีสิ่งที่หนูอยากจะบอกพวกพี่ด้วยค่ะ หนูอัดไว้หมดแล้ว สิ่งที่หนูอยากจะบอกพวกพี่ ความในใจอะพี่ หนูบอกความในใจ พี่ พี่แบบ คะ ไม่ดีอะค่ะ